แทมออโต้สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับผมที่เราได้ส่งมอบรถสวยๆนะครับผมให้กับลูกค้านะครับผมที่อยากได้รถที่ประหยัดน้ำมันนะครับผมรถเก๋งเล็กๆนะครับมีรถกระบะใช้งานแล้วก็อยากได้รถเก๋งอีก1 คันนะครับใช้เดินทางในการประหยัดน้ำมันนะครับเดี๋ยวเรามารู้จักกับคุณแม่คิมที่อำเภอนาการกันก่อนเลยนะคะว่าทำไมถึงอยากได้รถคันนี้ทำไมถึงอยากซื้อรถที่แทมออโต้เดี๋ยวมารู้จักกันเลยครับผมเชิญเลยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวผมให้คุณแม่แนะนำตัวก่อนเลยนะครับผมว่าชื่ออะไรมาจากที่ไหนนะครับผมจ้าชื่อแม่คิมขายปลาอยู่ตลาดปกครองนะคะแค่นี้ละค่ะครับแล้วพี่ครับผมแม่ก็อยู่ที่ตลาดปกครองเหมือนกันค่ะครับทำอาชีพเดียวกันเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวผมถามอีกนิดนึงว่าประทับใจอะไรกับแทมออโต้ทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถกับเราครับผมจ้ามาดูรถแล้วมันสภาพดีแม่ก็เลยชอบคนบริการด้วยอันดับแรกนี่แหละจ้าอยากให้ดูลูกคนนี้ด้วยชอบเขาบริการน่ารักคนนี้แล้วก็คนนี้ด้วยตากล้องด้วยครับตากล้องด้วยใช่คือน่ารักไอ้นี่แม่พูดออกจากใจจริงนะแบบไม่รู้อย่างแม่คิมเขาไปดูหลายที่แต่เขาเป็นคนที่นิสัยเสียอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าบริการไม่ดีถึงจะสวยยังไงฉันก็ไม่เอาแต่เขาเห็นลูกๆน่ารักบริการดีนี่คือจุดประทับใจเขาครับแล้วรถที่นี่เป็นยังไงบ้างครับกับคุณแม่ผมทราบว่าคุณแม่ไปดูมาหลายที่นะครับผมระหว่างรถที่แทมออโต้กับรถที่อื่นนะครับผมที่คุณแม่ไปดูมาเป็นยังไงบ้างครับผมสภาพดีจ้ะตัดสินใจซื้อที่นี่ครับผมสภาพดีแค่นี้นะคะกับการบริการก็ดีจ้ะอยากให้คุณแม่ฝากถึงลูกค้าทางบ้านครับผมที่เขากำลังมองหารถอยากซื้อรถไปใช้นะครับผมว่ารถที่นี่เป็นยังไงลองเชิญชวนให้เขามาดูรถที่นี่ครับจ้าถ้าอยากได้รถก็มาที่นี่นะคะสภาพดีค่ะแค่นี้ละค่ะครับผมแล้วเรื่องอีกนิดนึงครับเรื่องเอกสารนะครับผมเป็นยังไงครับรอนานไหมแล้วก็การบริการของทางเราในส่วนของเอกสารเป็นยังไงบ้างครับผมก็ธรรมดาจ้ะเอกสารมันก็ต้องรอนิดนึงครับผมจ้ะก็ไม่นานไม่ถึงไม่ถึงกับนานก็ธรรมดาครับจ้ะครับอยากให้พี่ช่วยฝากถึงทางบ้านด้วยครับคนที่กำลังมองหารถอยากใช้รถนะครับผมว่ารถที่นี่เป็นยังไงนะครับผมลองให้ทางบ้านเขาได้มั่นใจอีกนิดนึงว่ารถที่ร้านเราเป็นยังไงการบริการเป็นยังไงครับผมที่เนี่ยบริการดีมากค่ะรถก็สวยคือทุกอย่างโอเคหมดคือไม่ต้องรอนานไม่อะไรทำไมคือไม่เรื่องมากคือทุกอย่างที่สำคัญคือลูกๆน่ารักบริการดีค่ะครับผมแทมออโต้ขอบคุณมากครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารถคันนี้จะนำโชคนำความสุขความเจริญมาให้แก่คุณแม่นะครับขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับผมครับผมคิดสิ่งใดให้สมปรารถนานะครับขอบคุณมากครับผมแทมออโต้ครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถนะครับอยากใช้รถนะครับคันเล็กๆประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับวันนี้คุณแม่คิมนะครับก็มาออกรถเซเลริโอครับผมเครื่อง 1.0 นะครับประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับคิดถึงเราอยากใช้รถนะครับแทมออโต้ครับตั้งอยู่ที่ถนนหนองบัวลำพูเมืองเลยนะครับผมติดกับไทยวัสดุนะครับหรือจากโทรมาหาเราก่อนก็ได้นะครับ063-728-855นะครับหรือจะเข้าไปดูในเพจของแทมออโต้นะครับขายดีหนองบัวลำพูขายดีเมืองเลยนะครับผมอยากใช้รถมองหารถอยู่นะครับรถที่นี่นะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับและที่สำคัญนะครับรถของเราไม่แท้ทุกคันนะครับผมแทมออโต้ครับสวัสดีครับ